ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่นี่จังหวัดกระบี่นะครับนี่ลมแรงนะครับเช้านี้ก็ยังแรงเลยพัดมาทั้ง2 คืนแล้วนะครับ2 คืน 2 วันแล้ว